กสรรค์วันเกิดลิซ่า27ปีแล้วสาวสาวแบล็คพิงค์มอบคำอวยพรสุดซึ้งสำหรับวันที่27มีนาคม2567เป็นวันคล้ายวันเกิดของสาวไทยคนเก่งลิซ่าและลิสามโนบาลหรือลิซ่าแบล็คพิงค์ที่ปีนี้มีอายุครบ27ปีเติบโตมาอย่างดีท่ามกลางความรักของครอบครัวเพื่อนๆและการซัพพอร์ตของแฟนๆขณะเดียวกันเหล่าเพื่อนๆในวงแบล็คพิงค์ต่างมอบคำอวยพรสุดซึ้งให้มักเน่น้องเล็กจีซูแบล็คพิงค์มักเน่ลิที่รักของเราฉันเห็นคุณเติบโตขึ้นทุกปีตั้งแต่มัธยมต้นและความรู้สึกได้เฝ้าดูคุณเติบโตขึ้นนั้นเป็นสิ่งใหม่อยู่เสมอฉันขอแสดงความยินดีกับวันเกิดของคุณในฐานะผู้ใหญ่ที่ฉันสามารถพึ่งพาได้เมื่อฉันมีช่วงเวลาที่ยากลำบากไว้ไปกินอะไรอร่อยๆด้วยกันนะฉันรักคุณจากซุนนี่ที่อยู่เคียงข้างคุณเสมอเจนนี่แบล็คพิงค์เธอที่บังเอิญเจอกันตอนกินข้าวสุขสันต์วันเกิดนะลิซ่าเธอคือนักเต้นที่สุดยอดของฉันตลอดไปขอให้เป็นวันที่อิ่มท้องและมีความสุขนะ J plus L Happy Birthday ลาลาลาลิซ่าโรเซ่แบล็คพิงค์ลิซ่าเพื่อนของฉันขอให้สุขสันต์ในวันเกิดจากใจจริงเมื่อฉันนึกถึงเธอก็นึกถึงตอนเราอายุ18บ่อยที่สุดยังไม่ได้บอกเธอเลยว่าที่จริงตอนไปดูคอนเทเลอร์แล้วเพลง22เล่นขึ้นมาฉันนึกถึงตอนที่ร้องเพลงเล่นด้วยกันกับเธอในห้องซ้อมก็เลยร้องไห้ไปนิดนึงแหละฮ่าฮ่าฮ่าฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงร้องตอนนั้นอยากจะรีบอายุ22แท้ๆเราโตขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยพวกเราเคยโซคิ้วกันมากจริงๆถึงแม้ว่าตอนนี้จะโซคิ้วอยู่ก็ตามฉันรู้สึกขอบคุณที่ได้พึ่งพาเธอในฐานะเพื่อนผ่านอะไรมามากมายและเติบโตมาด้วยกันที่ผ่านมาได้อยู่กับเธอมันสนุกมากๆเลยในอนาคตเราก็มาเติบโตอย่างงดงามไปด้วยกันนะขอบคุณที่เป็นเพื่อนของฉันตลอดหลายปีที่ผ่านมาฉันมีความสุขมากที่มีเธออยู่ข้างๆตลอดเวลาสุขสันต์วันเกิดนะฮันนี่บันฉันรักคุณนะ